อริยทรัพย์ในพุทธศาสนาธรรมะข้อนี้ขอให้ผู้ฟังตั้งใจรับฟังด้วยใจที่สงบเพราะสิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นทรัพย์แท้ที่ติดตัวเราไปได้ข้ามภพข้ามชาติในโลกยุคนี้ผู้คนมากมายต่างแข่งขันกันสะสมทรัพย์ภายนอกบ้านใหญ่รถหรูเงินทองมากมายแต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านั้นไม่อาจอยู่กับเราได้นานเมื่อหมดลมหายใจทรัพย์ที่หามาทั้งชีวิตก็เหลือเพียงสิ่งของที่คนอื่นเก็บไว้เหมือนกองขยะที่เหลืออยู่ในโลกเท่านั้นเองแต่ในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงสอนว่ามีทรัพย์ชนิดหนึ่งที่ไม่สูญหายไม่ถูกใครแย่งไม่ถูกไฟไหม้ไม่ถูกน้ำพัดพาและยังติดตามเราไปทุกภพทุกชาติทรัพย์นั้นเรียกว่าอริยทรัพย์ทรัพย์สมบัติอันประเสริฐเป็นทรัพย์ภายในที่สูงค่าเหนือทรัพย์ใดๆในโลกอริยทรัพย์พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่ามีอยู่7อย่างได้แก่ 1. ศรัทธาความเชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นแรงศรัทธาที่พาใจออกจากความมืดของความสงสัยเหมือนแสงไฟที่จุดนำทางให้ชีวิตเดินไปในทางที่ถูก 2. ศีลความประพฤติที่เรียบร้อยไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นศีลคือเครื่องประดับของจิตใจเป็นเกราะคุ้มกันใจไม่ให้ขุ่นมัวคนมีศีลไม่ต้องกลัวใครเพราะใจตนสะอาด 3. หิริความละอายต่อบาปเป็นเสียงกระซิบของธรรมในใจที่เตือนเราว่าอะไรควรอะไรไม่ควร 4. โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อผลของบาปคือการไม่กล้าทำชั่วเพราะรู้ว่าผลของมันย่อมย้อนมาหาเราแน่ 5. สุตะการได้ศึกษาการได้ฟังธรรมการได้เรียนรู้ธรรมะแท้ที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าคนมีสุตะย่อมไม่หลงตามคำพูดหรือข่าวลือเพราะมีปัญญารู้เท่าทัน 6. จาคะการเสียสละการให้การแบ่งปันยิ่งให้ใจยิ่งเบายิ่งปล่อยยิ่งอิสระได้ขจัดความตระหนี่ออกจากใจ 7. ปัญญามีความรู้แจ้งรู้สึกตัวไม่ขาดสติหลงไปตามอารมณ์และความคิดเห็นตามความเป็นจริงรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปปัญญาคือยอดแห่งอริยทรัพย์เพราะทำให้พ้นจากความหลงทั้งปวงเปรียบเทียบระหว่างโลกียทรัพย์กับอริยทรัพย์ทรัพย์ทางโลกเหมือนเงาที่เปลี่ยนตามแสงวันนี้มีพรุ่งนี้อาจไม่มีต้องคอยปกป้องต้องคอยกังวลแต่อริยทรัพย์เป็นเหมือนแสงสว่างในใจยิ่งใช้ยิ่งสว่างยิ่งแบ่งปันยิ่งเพิ่มพูนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าทรัพย์ภายในย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ภายนอกเพราะอริยทรัพย์จะเป็นพลังแห่งความสุขที่แท้จริงไม่ว่าชาติหน้าจะเกิดที่ใดใจที่เต็มด้วยศรัทธาศีลและปัญญาจะพาเราไปสู่ความสุขและความเจริญในทุกภพทุกชาติแนะแนวทางการสะสมอริยทรัพย์ในชีวิตประจำวันเริ่มได้ง่ายๆไม่ต้องรอเข้าวัดตื่นเช้ามาตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์คือสะสมศรัทธารักษาศีลข้อเล็กๆเช่นไม่พูดโกหกไม่เบียดเบียนใครคือสะสมศีลรู้ละอายต่อการทำชั่วแม้เพียงเล็กน้อยคือสะสมหิริระลึกถึงผลของกรรมก่อนทำสิ่งไม่ดีใดๆคือสะสมโอตตัปปะหมั่นฟังธรรมอ่านหนังสือดีๆที่แนะนำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องคือสะสมสุตะให้ทานแบ่งปันรอยยิ้มน้ำใจหรือเวลาให้ผู้อื่นคือสะสมจาคะฝึกสติพิจารณาชีวิตตามความจริงเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งคือสะสมปัญญาทุกครั้งที่เราทำสิ่งเหล่านี้คือการฝากทรัพย์ไว้ในธนาคารแห่งจิตเป็นทรัพย์ที่ไม่มีวันถูกขโมยไม่มีวันหายไปแม้ร่างกายนี้จะดับสูญจะถูกเก็บในจิตแบบถาวรจงจำไว้นะครับทองคำเงินตราบ้านเรือนรถยนต์ล้วนเป็นของโลกที่ต้องทิ้งไว้แต่อริยทรัพย์ในใจจะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติผู้มีปัญญาจึงไม่มัวห่วงหาเพียงสะสมของนอกกาย
แต่จะหมั่นฝึกสติขัดเกลาจิตใจให้เปี่ยมด้วยอริยทรัพย์เพราะนั่นแหละคือทรัพย์แท้ของชีวิตคือเสบียงนำทางพาเราไปสู่ภพหน้าและความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงเมื่อใจมั่นคั่งด้วยอริยทรัพย์ชีวิตก็มั่งคั่งด้วยความสงบเย็นขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ